เขียบนี่มาจากไหนครับมาจากไหนปัตตานีครับอ๋อคือเราไหว้แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของเราหรือยังไงครับเอกลักษณ์ของเราครับมันจะได้ทิปไงพี่อ๋อถ้าเราไหว้สวยเขาก็ซื้ออะไร อืมวันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ถุงครับประมาณ40 ถุงครับอันนึงอ่ะมันไม่แน่นอนครับพี่อาชีพแบบนี้อ๋อบางวันก็ได้เยอะแล้ววันหนึ่งได้ทิปเยอะไหมได้วันหนึ่งประมาณได้ก็300ประมาณนี้ที่เขาให้อ่ะแต่ได้ทิปทุกวันใช่ไหมได้เกือบทุกวันเลยพี่วันนี้ได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ได้เกือบ300ได้วันเนี้ยอ๋อเฉพาะทิปใช่ไหมใช่ครับเฉพาะที่อย่างเดียวเขาให้เมื่อกี้ อืมคือเราไหว้แบบนี้เราได้ทิปใช่ไหมใช่ครับบางคนเขาก็ชื่นชมผมว่าไหว้สวยมั่ง